วิญญาณของบักเฮ้ายังคงวนเวียนเฝ้ารักษาวังน้ำแห่งนี้ตามที่มันตั้งใจเอาไว้บ่อยครั้งครับที่มีคนบุกป่าฝ่าดงเข้าไปยังวังน้ำแห่งนี้เพื่ออยากจะเห็นจระเข้ยักษ์และเมื่อไปถึงฝั่งก็จะเห็นจระเข้ขนาดใหญ่ยักษ์โผล่หัวขึ้นมาให้เห็นคราวละไม่น้อยกว่า3ตัวเลยล่ะครับเมโทรกดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับกลับมาพบกับรายการหลอนดูดิเช่นเคยนะครับเรื่องราวของหลอนดูดิในสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมไปอ่านมาจากคอมเมนต์ของทุกคนที่ผมเคยบอกให้ทุกคนลองแนะนำตำนานจากบ้านเกิดของเพื่อนๆเข้ามานะครับและเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็คือเรื่องราวตำนานของจระเข้ยักษ์แห่งวังสามหมอนั่นเองครับตำนานจระเข้ยักษ์แห่งวังสามหมอมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมเมื่อราวปีพศ 2394 เนี่ยเมืองท่าขอนยางหรือบ้านท่าขอนยางจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบันเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เพราะตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชีประชาชนมีความรักใคร่สามัคคีมีเจ้าเมืองชื่อว่าพระยาสุทัศน์มีภรรยาชื่อว่านางจันทราทั้งสองมีลูกสาว1 คนชื่อว่าคำบางซึ่งเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวที่พ่อแม่รักมากๆพระยาสุทัศน์และนางจันทราเนี่ยจึงมักจะสรรหาสิ่งต่างๆมาเล่นเป็นเพื่อนกับลูกสาวนะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งครับทุกคนที่พระยาสุทัศน์เนี่ยหามาเล่นเป็นเพื่อนกับคำบางนั่นก็คือจระเข้ครับโดยนำมาเลี้ยงเป็นเพื่อนกับคำบางตั้งแต่ยังเล็กๆเลี้ยงเอาไว้ในลำน้ำชีหน้าจวนของเจ้าเมืองและตั้งชื่อให้กับจระเข้ตัวนี้ว่าฉันแต่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยจะเรียกว่าบักเฮ้าครับผมทั้งสองเนี่ยถูกเลี้ยงดูอย่างดีจนกระทั่งคำบางโตเป็นสาวอายุราว 17-18 ปีเติบโตเป็นหญิงสาวที่มีความสวยงามมากสมกับเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองส่วนบักเฮ้าเองก็มีขนาดลำตัวที่ใหญ่โตขึ้นมากๆมีความยาววัดจากหัวถึงหางเนี่ยมากถึง24 ศอกหรือประมาณ12 เมตรนะครับปากได้กว้างถึง2 วาทั้งคู่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากถึงขนาดที่นางคำบางสามารถขึ้นขี่หลังบักเฮ้าเที่ยวเล่นตามลำน้ำชีได้อยู่บ่อยๆมีอยู่วันหนึ่งครับช่วงเวลาประมาณพระตีกองแรงหรือประมาณบ่าย 4 โมงเย็นคำบางได้ลงไปอาบน้ำที่ลำน้ำชีและขึ้นขี่หลังบักเฮ้าลอยตามลำน้ำไปเที่ยวเล่นเหมือนที่เคยทำทุกๆครั้งบักเฮ้าและคำบางเนี่ยต่างก็เพลิดเพลินกับการเล่นน้ำในยามเย็นแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับได้มีจระเข้ตัวใหญ่ยักษ์ตัวหนึ่งชื่อว่าบักนนท์เป็นจระเข้ป่าที่อาศัยอยู่ในลำน้ำชีมีความใหญ่โตพอๆกับบักเฮ้าเลยนะครับแต่ว่าบักนนท์เนี่ยเป็นจระเข้ที่ดุร้ายชอบเที่ยวออกมาทำร้ายผู้คนแล้วก็จับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินเป็นอาหารอยู่บ่อยครั้งเมื่อบักนนท์สังเกตเห็นคำบางนั่งอยู่บนหลังบักเฮ้ากลางลำน้ำบักนนท์จึงรีบพุ่งเข้ามาหาอย่างเร็วหมายจะใช้หางฟาดคำบางแล้วก็จับกินเป็นอาหารแต่บักเฮ้าเนี่ยรู้ตัวซะก่อนจระเข้ยักษ์ทั้ง2 ตัวจึงต้องต่อสู้กันครับด้วยขนาดตัวที่ใหญ่มหึมาของทั้งสองทำให้ลำน้ำชีตรงจุดนั้นเกิดคลื่นยักษ์กระแทก2 ฝั่งอย่างรุนแรงนะครับบักเฮ้าเนี่ยเห็นว่าการต่อสู้ครั้งนี้หนักหนายิ่งนักประกอบกับมีนางคำบางนั่งอยู่บนหลังด้วยหากฝืนสู้ต่อไปเนี่ยคงจะไม่ไหวเป็นแน่บักเฮ้าจึงต้องรีบพาคำบางหนีครับแต่ถ้าหากจะให้คำบางขี่หลังในขณะที่กำลังหนีอยู่เนี่ยคำบางอาจจะตกน้ำแล้วถูกบักนนท์จับกินได้บักเฮ้าจึงใช้ปากคาบคำบางเอาไว้แล้วก็ว่ายน้ำหนีอย่างรวดเร็วครับแต่ทว่าบักนนท์ก็ไม่ละความพยายามนะทุกคนมันได้ว่ายน้ำตามบักเฮ้ามาเช่นกันเพียงไม่นานเนี่ยบักนนท์ก็ตามมาถึงตัวบักเฮ้าแล้วก็ใช้ปากของมันงับบักเฮ้าเข้าอย่างจังบักเฮ้าจึงต้องหันหลังกลับมาต่อสู้กับบักนนท์อีกครั้งครับจังหวะที่กำลังวุ่นวายกับการต่อสู้อยู่นี่แหละครับทุกคนบักเฮ้าได้เผลอกลืนคำบางลงไปในท้องครับการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยบักเฮ้าเป็นฝ่ายชนะโดยที่จระเข้ยักษ์ชื่อบักนนท์จะต้องเพ่นหนีไปพร้อมกับบาดแผลเวอะหวะทั่วตัวหลังจากที่บักเฮ้าได้รับชัยชนะตอนนั้นก็เป็นเวลาค่ำแล้วบักเฮ้าจึงมองหานางคำบางเพื่อที่จะพานางกลับบ้านแต่มองไปทางไหนเนี่ยก็ไม่เจอครับบนหลังที่เคยขี่ปกติก็ไม่มีบักเฮ้าจึงเริ่มรู้สึกตัวครับว่าตนเองได้กลืนคำบางลงไปในท้องซะแล้ว
ถึงแม้บักเฮ้าจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่มันก็คงไม่สามารถจะไปอธิบายให้พระยาสุทัศน์เข้าใจมันได้และถ้าหากมันกลับไปอยู่ที่ท่าน้ำตามเดิมก็กลัวว่าหมอจระเข้ของพระยาสุทัศน์จะฆ่าเพราะว่าโทษครั้งนี้เนี่ยมันใหญ่หลวงนักบักเฮ้าจึงจำเป็นจะต้องหนีไปให้ไกลที่สุดครับโดยบักเฮ้าเลือกที่จะหลบหนีไปทางตอนเหนือของลำน้ำปาวเพราะว่าตามลำน้ำชีนั้นมีหมู่บ้านตั้งอยู่ริมฝั่งมากมายอาจจะโดนคนพบเห็นเอาได้บักเฮ้าหนีสมซานขึ้นไปทางตอนเหนือของลำน้ำปาวหากลำน้ำช่วงไหนแคบเกินไปมันก็จะหนีขึ้นบกตะลุยเข้าป่าไปเรื่อยจนมาถึงวังน้ำกว้างใหญ่แห่งหนึ่งครับบักเฮ้าจึงกบดานอยู่ในวังน้ำนั้นฝ่ายเจ้าเมืองท่าขอนยางเมื่อทราบข่าวการตายของลูกสาวก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าบักเฮ้าที่ตนเลี้ยงดูอย่างดีจะกล้ากินคำบางลูกสาวของตนได้ลงคอทุกคนที่ทราบเรื่องเนี่ยต่างพากันเครียดแค้นบักเฮ้าเป็นอย่างมากบรรดาหมอจระเข้ทั้งหลายต่างก็มาขออาสาไปปราบไปฆ่าบักเฮ้าให้แก่พระยาสุทัศน์พระยาสุทัศน์จึงแบ่งชุดตามล่าบักเฮ้าออกเป็น2 ขบวนครับขบวนที่1มอบหมายให้ขุนบวรเป็นหัวหน้าส่วนขบวนที่2มอบหมายให้ขุนประจวบเป็นหัวหน้าให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำตามล่าตัวบักเฮ้ากลับมาลงโทษให้ได้การตามล่าตัวบักเฮ้าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับทุกคนทั้ง2 ขบวนตามล่าตัวบักเฮ้าจนมาถึงบริเวณบ้านลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามก็บังเอิญเจอรอยของบักเฮ้าอย่างชัดเจนครับปรากฏรอยตะกุยดินให้เห็นต้นไม้ต้นหญ้าล้มเป็นทางเพราะบักเฮ้าเนี่ยเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่มากจึงพอจะเดาทางได้ว่ามันขึ้นไปทางเหนือขบวนหมอจระเข้เนี่ยจึงตามรอยขึ้นไปเรื่อยครับระหว่างทางก็ลงสำรวจตามห้วยหนองมากมายหลายแห่งเจอสัตว์ร้ายรวมถึงจระเข้ตัวอื่นๆอีกมากมายแต่ไม่เจอตัวบักเฮ้าจนกระทั่งเดินทางมาถึงวังน้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งปรากฏรอยของบักเฮ้าลงไปในน้ำอย่างชัดเจนขุนบวรและขุนประจวบจึงสั่งให้หมอจระเข้ลงไปล่าตัวบักเฮ้าขึ้นมาจากน้ำให้ได้หมอคนแรกชื่อหมอบุญลงน้ำไปตั้งแต่เช้าจนมืดก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาจากน้ำหมอพรหมหมอจระเข้คนที่2จึงต้องตามลงไปดูครับผมเวลาผ่านล่วงเลยไปจนถึงเช้าของอีกวันหมอจระเข้ทั้ง2 คนก็ยังไม่โผล่ขึ้นมาจากน้ำครับเหลือหมอคนสุดท้ายนั่นก็คือยาแม่คำมอนเป็นหมอผู้หญิงซึ่งมีอายุมากแล้วยาแม่คำมอนเนี่ยได้พิจารณาไตร่ตรองดูแล้วครับว่าหมอบุญกับหมอพรหมนั้นคงถูกบักเฮ้ากินไปแล้วแต่เพื่อความแน่นอนเนี่ยจึงต้องลงไปตรวจดูอีกครั้งยาแม่คำมอนเนี่ยจึงได้ใช้มนต์คาถาแหวกน้ำให้เป็นช่องแล้วก็เดินลงไปตรวจดูจนทั่ววังน้ำซึ่งใต้วังน้ำนั้นนะครับพบจระเข้มากมายหลายตัวแล้วก็พบถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งโดยมีบักเฮ้าอ้าปากบังปากถ้ำอยู่คาดว่าหมอบุญแล้วก็หมอพรหมคงจะหลงกลเดินเข้าไปในปากของบักเฮ้าแล้วก็ถูกบักเฮ้ากลืนลงท้องไปแล้วเป็นแน่เพราะอาจจะคิดว่าเป็นปากถ้ำเมื่อมั่นใจเช่นนั้นแล้วเนี่ยย่าคำหม่อนจึงขึ้นจากน้ำแจ้งกับขุนบวรและขุนประจวบว่าเจอบักเฮ้าแล้วแต่ต้องขอเวลาเตรียมของแล้วก็พักผ่อนเอาแรงซะก่อนขุนบวรและขุนประจวบได้ให้ไพร่พลเตรียมของสำหรับล่าตัวบักเฮ้าตามที่ย่าคำหม่อนบอกซึ่งต้องมีเชือกหวายมัดเป็นเกลียวขนาดใหญ่เท่าแขนคนจำนวน3 เส้นแต่ละเส้นยาว100 ศอกจนมาถึงรุ่งเช้าของอีกวันย่าแม่คำหม่อนก็เตรียมตัวลงน้ำเพื่อจับบักเฮ้าโดยนำหวายทั้ง3 เส้นมาต่อกันแล้วผูกไว้กึ่งกลางของเหล็กแหลมกลายเป็นฉมวกที่มีคมทั้ง2 ด้านมีเหล็กแกนกลางที่ใหญ่กว่าเพื่อเป็นตัวรับน้ำหนักของปากจระเข้ไม่ให้มันงับลงมาจนปิดสนิทได้ปลายเชือกหวายอีกข้างหนึ่งก็ไปผูกไว้กับโคนต้นประดู่เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วย่าแม่คำหม่อนก็ร่ายมนต์คาถาแหวกน้ำลงไปเหมือนคราวก่อนบักเฮ้าเนี่ยยังคงอ้าปากรอตามเคยย่าแม่คำหม่อนเนี่ยถือเหล็กแหลมเดินเข้าไปในปากของบักเฮ้าเมื่อบักเฮ้าเห็นคนเดินเข้าไปในปากลึกพอประมาณมันก็งับปากลงสุดแรงเสียงดังกึกก้องไปทั่ววังน้ำด้วยแรงงับมหาศาลเนี่ยทำให้เหล็กแหลมทะลุปากบนแล้วก็ปากล่างของบักเฮ้าจนไม่สามารถถอนหรืองับลงต่อไปได้อีกทันใดนั้นแหละครับย่าแม่คำหม่อนก็รีบออกจากปากจระเข้แล้วก็ขึ้นไปบนฝั่งพร้อมกับสั่งกำลังคนทั้งหมดให้ช่วยกันลากดึงเอาตัวบักเฮ้าขึ้นมาบักเฮ้าที่ถูกเหล็กแหลมแทงทะลุปากเนี่ยก็ได้พยายามดิ้นรนต่อสู้จนสุดกำลังเพื่อให้ตัวมันมีอิสรภาพอีกครั้งให้ได้แรงดิ้นของบักเฮ้าเนี่ยทำให้ปากถ้ำพังทลายเกิดเป็นน้ำวนทั่ววังน้ำบักเฮ้าดิ้นรนอยู่นานถึง1 วัน 1 คืนเต็มๆจนมันรู้สึกอ่อนแรงและถูกคนดึงขึ้นมาบนฝั่งในรุ่งเช้า
เมื่อขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยบอกเฮาก็นอนแน่นิ่งน้ำตาไหลอาบใบหน้าตลอดเวลาพร้อมทั้งคิดว่าถ้าหากคนเหล่านี้ได้รู้สักนิดว่าที่มันต้องกลืนคำบางลงไปในท้องนั้นมันไม่ได้มีเจตนาเลยแต่ทำไปด้วยความกลัวว่านางคำบางจะได้รับอันตรายจากบักนนท์ต่างหากบักเฮ้าเนี่ยยอมรับผิดทุกอย่างครับมันนอนนิ่งๆให้ผู้คนรุมตีรุมฆ่าอาวุธต่างๆมากมายถูกฟาดฟันลงมาบนร่างของบักเฮ้าได้รับความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากแต่มันก็ไม่ยอมดิ้นให้คนเหล่านั้นได้รับอันตรายเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับตั้งจิตมั่นว่าเมื่อมันตายไปจะขอเป็นผีเฝ้าวังน้ำแห่งนี้ไปตลอดกาลหลังจากที่บักเฮ้าตายเนี่ยพวกไพร่พลก็ได้ตัดคอบักเฮ้าออกพร้อมทั้งผ่าดูข้างในท้องของบักเฮ้าซึ่งในนั้นพบกระดูกของหมอพรหมและหมอบุญอยู่ครบทุกชิ้นส่วนนางคำบางนั้นพบเพียงกะโหลกศีรษะและเส้นผมไพร่พลจึงได้นำเอากระดูกของทั้ง3คนชำระล้างที่วังน้ำแห่งนั้นจนสะอาดเรียบร้อยแล้วจึงใช้ผ้าขาวห่อแยกกันเป็น3ห่อออกเดินทางกลับมายังเมืองท่าขอนยางพร้อมกับหามเอาบักเฮ้ากลับมาด้วยถึงแม้ว่าร่างกายของบักเฮ้าจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากวังน้ำแห่งนี้แต่วิญญาณของบักเฮ้ายังคงวนเวียนเฝ้ารักษาวังน้ำแห่งนี้ตามที่มันตั้งใจเอาไว้บ่อยครั้งครับที่มีคนบุกป่าฝ่าดงเข้าไปยังวังน้ำแห่งนี้เพื่ออยากจะเห็นจระเข้ยักษ์และเมื่อไปถึงฝั่งก็จะเห็นจระเข้ขนาดใหญ่ยักษ์โผล่หัวขึ้นมาให้เห็นคราวละไม่น้อยกว่า3ตัวเลยล่ะครับและด้วยความเฮี้ยนนี้เองล่ะครับคนทั้งหลายจึงเรียกวังน้ำแห่งนี้ว่าวัง3หมอจวบจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวตำนานของจระเข้ยักษ์แห่งวัง3หมอที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับบ้านเกิดของเพื่อนๆมีตำนานไหนที่น่าสนใจอีกบ้างก็คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไปหาข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนั่นเองครับผมและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย